สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับอาหารสำหรับเด็ก 2-4 ขวบนะคะเมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูพาสต้าราดหน้าหมูนะคะโดยเราเปลี่ยนจากเส้นใหญ่นะคะเป็นเส้นพาสต้าแบบเกี๊ยวนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะอย่างแรกเลยนะคะเป็นกระเทียมสับค่ะน้ำมันพืชเต้าเจี้ยวน้ำเปล่าสำหรับใส่ผสมแป้งมันนะคะแล้วก็แป้งมันน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะน้ำมันหอย1 ช้อนโต๊ะค่ะซีอิ๊วขาวค่ะฟักทองแครอทนะคะผักอันนี้ก็คะน้าค่ะคะน้าเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะตรงก้านเราก็จะปอกเปลือกออกก่อนแล้วก็หั่นเป็นท่อนเล็กๆนะคะไม่หนาจนเกินไปแล้วก็อันนี้เป็นหมูนะคะหมูเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กไม่หนาแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะแล้วก็อันนี้เป็นเส้นพาสต้าเราต้มมาแล้วนะคะต้มเส้นพาสต้าก็ใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีนะคะอันนี้ก็เป็นน้ำซุปค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปชมขั้นตอนการปรุงกันนะคะเรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะอย่างแรกนะคะเราก็ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะผัดให้มีกลิ่นหอมนะคะแล้วใส่หมูสังเกตดูสีกระเทียมนะคะไม่ให้ไหม้จนเกินไปใส่หมูสับค่ะพอหมูเริ่มสุกแล้วนะคะเราก็ใส่เต้าเจี้ยวค่ะเต้าเจี้ยวนะคะไม่ต้องเยอะมากนะคะนิดหน่อยค่ะแล้วก็ผัดนะคะก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะซีอิ๊วขาวค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะก็ผัดสุกแล้วนะคะเราก็ใส่น้ำซุปนะคะพอน้ำเดือดแล้วนะคะเราก็ใส่ผักนะคะเริ่มจากผักที่สุกยากนะคะก็มีฟักทองใส่ฟักทองลงไปนะคะแครอทรอให้เดือดนะคะปิดฝาไว้แป๊บค่ะพอแครอทเริ่มสุกแล้วนะคะเราก็ใส่คะน้าต่อเลยนะคะใส่คะน้าลงไปแล้วก็ปิดฝาแป๊บแล้วเราก็มาละลายแป้งมันนะคะใส่น้ำเปล่าลงไปในแป้งมันนะคะเดี๋ยวสักครู่คนนะคะให้เข้ากันนะคะไม่รีบไม่งั้นเดี๋ยวแป้งมันจะเป็นก้อนนะคะแล้วก็คนไว้ด้วยค่ะดูนะคะความเหนียวประมาณไหนพอเด็กๆเห็นนะคะเป็นเส้นพาสต้าแบบเกี๊ยวจะช่วยให้น่าทานมากขึ้นเด็กๆอาจจะสนใจมากขึ้นนะคะใส่แค่พอดีนะคะเสร็จแล้วเราก็ตักหน้าค่ะ
ทองนะคะจะเจอสัตว์เสิร์ฟนะคะเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะน่าทานไหมคะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูพาสต้าราดหน้าหมูค่ะขอบคุณค่ะ